นอสตราดามุสกับบาบาบาวังกาสองชื่อนี้ต้องบอกว่าก้องกังวานข้ามยุคข้ามสมัยมาเลยนะครับโดยคำพยากรณ์ที่หลายคนบอกว่าน่าทึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าคำทำนายของพวกเขามีความหมายอะไรในโลกยุคปัจจุบันของเราบ้างคือก็น่าคิดนะครับว่าในช่วงเวลาที่โลกเรากำลังวุ่นวายขนาดนี้ทำไมอยู่ๆชื่อของคนที่อยู่มาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนถึงได้กลับมาอยู่ในกระแสอีกครั้งมันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาค่อยๆคลี่คลายเรื่องนี้ไปพร้อมกันครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูคำทำนายกันเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักตัวตนของพวกเขากันสักหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วพวกเขาเป็นใครกันแน่พอมาดูเทียบกันแบบนี้จะเห็นเลยว่า2คนนี้ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยนอสตราดามุสเป็นถึงนายแพทย์ในยุคเรเนซองส์ของฝรั่งเศสเลยนะครับใช้การเขียนบทกวีที่แบบว่าอ่านแล้วต้องตีความกันหลายตลบส่วนอีกฝั่งคือบาบาวันกาหญิงตาบอดจากบัลแกเรียในยุคศตวรรษที่ 20ที่คำทำนายของเธอส่วนใหญ่เป็นการบอกเล่าปากต่อปากซะมากกว่าคือแค่พื้นเพกับวิธีการก็ต่างกันลิบลับล่ะครับหัวใจสำคัญในคำทำนายของนอสตราดามุสก็คือรูปแบบที่เรียกว่าควอเทรนหรือบทกวี4 บาทนี่แหละครับสิ่งที่น่าสนใจคือเขาจงใจเขียนให้มันกำกวมไม่ได้ระบุวันเวลาหรือสถานที่แบบชัดๆเลยซึ่งความคลุมเครือแบบนี้นี่เองที่ทำให้คนเอาไปตีความกันได้ไม่รู้จบมาจนถึงทุกวันนี้แต่พอตัดผ้ามาที่บาบาวานกาความท้าทายมันอยู่ตรงนี้ครับคือคำทำนายของเธอเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกไว้โดยตรงนักประวัติศาสตร์หลายคนเลยชี้ว่าคำทำนายดังๆที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวันนี้จริงๆแล้วอาจจะถูกแต่งเติมหรือเพิ่งจะมาโผล่บนอินเทอร์เน็ตหลังจากที่เธอเสียชีวิตไปนานแล้วก็ได้ครับเอาละครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคำทำนายที่ดูคลุมเครือพวกนี้ถูกเอาไปโยงเข้ากับเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ได้ยังไงมาเริ่มกันที่ตัวอย่างที่ดังที่สุดของนอสโตราดามุสเลยบทกวีบทนี้เนี่ยมักจะถูกยกมาเป็นหลักฐานชั้นดีเลยครับว่าคำทำนายของเขาแม่นยำจริงๆนี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับฝั่งที่เชื่อก็จะบอกว่านี่ไงทำนายการสวรรคตของกษัตริย์อองรีที่2ของฝรั่งเศสเป๊ะๆเลยแต่อีกมุมหนึ่งในมุมของนักวิชาการนะครับเขาจะมองว่านี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งที่เรียกว่าการตีความย้อนหลังคือรอให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาคำทำนายที่มันคลุมเครือเนี่ยไปสวมทับเข้าไปแล้วก็มีอีกอันนึงที่โอ้โหทำให้หลายคนเชื่อแบบสนิทใจเลยก็คือการพูดถึงชื่อฮิสเตอร์ซึ่งมันฟังดูคล้ายกับฮิตเลอร์มากๆอย่างน่าประหลาดใจจนคนก็ตีความกันว่านี่แหละคือการทำนายการขึ้นสู่อำนาจของผู้นำนาซีพอหันมาดูฝั่งของบาบาวันกาสถานการณ์ก็คล้ายๆกันเลยครับคือมีคำทำนายที่คนอ้างว่าแม่นอย่างกับตายหินแต่ก็มีอีกเยอะเหมือนกันที่ผิดพลาดแบบชัดเจนและส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือพวกคำทำนายที่มันคลุมเครือซะจนพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าจริงหรือไม่จริงกลุ่มคนที่ศรัทธาในตัวบาบาวันกาเนี่ยเขาก็มักจะชี้ไปที่คำทำนายที่มันดูเหมือนจะตรงกับเหตุการณ์ใหญ่ๆของโลกอย่างน่าตกใจเลยนะครับอย่างเช่นการจมของเรือดำน้ำเคิร์สของรัสเซียหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์911ในอเมริกาแต่สิ่งที่สำคัญมากๆที่เราต้องไม่ลืมก็คือคำทำนายที่มันพลาดเป้าไปซึ่งคนมักจะไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่อย่างเช่นคำทำนายเรื่องสงครามโลกครั้งที่3ในปี2010ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเรื่องนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของคำทำนายเหมือนกันนะครับคำถามต่อมาคือแล้วเรื่องราวในอดีตทั้งหมดนี้มันมาเกี่ยวข้องอะไรกับสถานการณ์โลกที่เรากำลังเจอกันอยู่ในปัจจุบันมาดูกันเลยครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าโลกในตอนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความขัดแย้งจริงๆโดยเฉพาะความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่สูงขึ้นเรื่อยๆความขัดแย้งทางการเมืองและก็ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่กระทบไปทั่วโลกและแน่นอนครับว่าบรรดานักตีความทั้งหลายก็กำลังนำเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเหล่านี้มาเชื่อมโยงกับคำทำนายที่คลุมเครือสำหรับอนาคตอันใกล้นี้กันอยู่และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลยคือเหตุการณ์ปัจจุบันกำลังถูกมองผ่านเลนส์ของคำพยากรณ์โบราณเหล่านี้มันเลยทำให้เกิดเป็นเรื่องเล่าขึ้นมาที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าหมดแล้วซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ส่วนสุดท้ายครับและอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยก็ได้แม้ว่าเรื่องราวพวกนี้จะฟังดูน่าทึ่งแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่มีหลักฐานที่จับต้องได้เลยว่ามนุษย์เราสามารถอย่างรู้อนาคตได้จริงปรากฏการณ์นี้มันเลยทำให้เราต้องหันกลับมาถามตัวเองครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรกันแน่ที่ขับเคลื่อนความหลงไหลในเรื่องพวกนี้และนั่นก็อาจจะทิ้งท้ายไว้เป็นข้อคิดเกี่ยวกับจิตใจของเราเองนะครับว่าบางทีสิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวคำทำนายก็คือความต้องการอยากจะรู้อนาคตของพวกเรานี่แหละซึ่งนี่อาจจะเป็นเรื่องราวที่แท้จริงมาโดยตลอดก็ได้ครับ